อรุณสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นซีฟู้ดเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมกินแล้วผมไม่เคยเบื่อเลยปูปะใช่ชอบกินปูดูหน้ากูรู้เลยดูจากอะไรวะดูสคริปต์มาพี่ทุกคนครับมาดูโง่ครับไม่ใช่มึงโฟกัสนู่นพี่ดูตัวนี้เชี่ยโอ้ไอ้โดมดึงไปนู้นตัวเป็นโลอ่ะช่างดูเลยอ่ะเป็นโลอ่ะผมว่าเป็นโลอ่ะดูดิมึงกดทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้โหไอ้เส้นเลือดขึ้นเลยอ่ะโล2 ขีดกล้ามาเท่าตัวเล็กอ่ะเฮ้ยฉ่ำไงพี่ไม่น้องไม่เอาเลยเหรอกล้ามปูอ่ะนี่แบบไหมไม่เอาพี่เอาเลยขอบคุณครับไม่กินอ้าวไม่ต่อเลยเหรอ